นักปรัชญากรีกโบราณกับโคเกอร์ในศตวรรษที่ 19 มีอะไรเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่ชนะรางวัลโนเบลถึงแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างกันกว่า 2,400 ปีแต่พวกเขาแต่ละคนก็ได้อุทิศตนต่อการตอบคำถามที่ยังคงอยู่มาอย่างยาวนานนั่นก็คือสิ่งของมันทำมาจากอะไรมันเริ่มจากช่วง 440 ปีก่อนคริสตกาลที่เดโมคริตุสได้ทำการเสนอแนวคิดที่ว่าทุกอย่างในโลกนี้มันทำมาจากอนุภาคขนาดเล็กที่ถูกล้อมรอบโดยช่องว่างและเขายังคาดว่าสาเหตุที่สิ่งต่างๆมีรูปร่างและขนาดต่างกันนั้นมันเกิดจากสสารที่ทำให้เกิดสิ่งนั้นๆเขาเรียกอนุภาคพวกนี้ว่าอะโทมอสซึ่งแปลว่าไม่สามารถแยกจากกันได้ในภาษากรีกแนวคิดของเขานั้นถูกโต้แย้งโดยนักปรัชญาที่เป็นที่นิยมกว่าในช่วงเวลานั้นอย่างเช่นอริสโตเติลที่ไม่เห็นด้วยกับเขาอย่างสิ้นเชิงโดยยังกล่าวอีกว่าสสารนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากธาตุทั้ง4ก็คือดินน้ำลมและไฟและนักวิทยาศาสตร์ในเวลาต่อมาก็ยึดถือแนวคิดนี้อะตอมนั้นยังเป็นสิ่งที่ถูกลืมมาเรื่อยๆจนกระทั่งปี 1808 เมื่อครูที่เป็นเควเกอร์สมาชิกสมาคมศาสนาที่ชื่อว่าจอห์นดอตันได้มีความพยายามที่จะโต้แย้งทฤษฎีจากหลักแนวคิดของอริสโตเติลแม้ว่าแนวคิดเกี่ยวกับอะตอมของเดโมคริตุสจะเป็นเพียงแค่ทฤษฎีดอตันได้แสดงให้เห็นว่าสสารต่างๆเมื่อแตกสลายลงก็จะประกอบด้วยธาตุเดียวกันในสัดส่วนเดียวกันอยู่เสมอเขาสรุปว่าสารประกอบต่างๆนั้นเป็นการผสมกันระหว่างอะตอมของธาตุที่แตกต่างกันโดยอะตอมของแต่ละธาตุจะมีมวลและขนาดที่เฉพาะตัวที่ไม่สามารถถูกสร้างหรือถูกทำลายได้ถึงแม้ว่าผลงานของเขาจะทำให้เขาได้รับเกียรติอย่างมากแต่ในฐานะเควเกอร์เขาก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายต่อไปจนถึงวาระสุดท้ายในช่วงเวลานี้ทฤษฎีอะตอมก็ได้เป็นที่ยอมรับในวงการวิทยาศาสตร์แล้วแต่ก็ไม่ได้มีความก้าวหน้าครั้งใหญ่เกิดขึ้นจนกระทั่งเวลาผ่านไปเกือบ1 ศตวรรษโดยในปี 1897 นักฟิสิกส์ชื่อ J.J. ทอมสันได้ค้นพบอิเล็กตรอนในแบบจำลองอะตอมที่มีหน้าตาคล้ายกับคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนี้ทอมสันได้แสดงให้เห็นว่าอะตอมเป็นสสารทรงกลมประจุบวกที่จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบและเต็มไปด้วยอิเล็กตรอนประจุลบทอมสันได้รับรางวัลโนเบลในปี 1906 จากการที่เขาค้นพบอิเล็กตรอนแต่แบบจำลองของเขามันก็อยู่ได้ไม่นานเพราะว่าเขามีลูกศิษย์ที่ฉลาดเอาเรื่องซึ่งก็รวมถึงคนที่ชื่อเออร์เนสต์ รัตเทอร์ฟอร์ดผู้ที่จะกลายเป็นที่รู้จักในนามบิดาแห่งยุคอะตอมในขณะที่เขากำลังศึกษาผลของรังสีเอ็กซเรย์กับแก๊สรัตเทอร์ฟอร์ดตัดสินใจที่จะตรวจสอบอะตอมอย่างละเอียดมากขึ้นโดยการยิงอนุภาคแอลฟาประจุบวกขนาดเล็กใส่แผ่นทองคำถ้าอิงจากแบบจำลองของทอมสันประจุบวกที่กระจายตัวอยู่บางๆของอะตอมมันน่าจะไม่เพียงพอต่อการสะท้อนอนุภาคในที่ใดที่หนึ่งซึ่งมันก็น่าจะมีผลคล้ายกับการโยนลูกเทนนิสหลายๆลูกเข้าไปยังฉากกั้นที่เป็นกระดาษแต่ถึงแม้ว่าอนุภาคส่วนใหญ่จะผ่านไปได้แต่ก็มีบางส่วนสะท้อนกลับมาเช่นกันซึ่งทำให้เห็นว่าแผ่นทองคำนี้มันเหมือนกับตะข่ายหนาๆที่มีตาที่ใหญ่มากกว่ารัตเทอร์ฟอร์ดจึงสรุปว่าอะตอมนั้นประกอบด้วยพื้นที่ว่างเป็นส่วนใหญ่กับอิเล็กตรอนจำนวนไม่มากในขณะที่มวลส่วนใหญ่นั้นจะรวมกันอยู่บริเวณตรงกลางซึ่งเขาเรียกมันว่านิวเคลียสอนุภาคแอลฟาทะลุผ่านช่องว่างแต่สะท้อนกลับมาเมื่อชนกับนิวเคลียสประจุบวกที่มีความหนาแน่นแต่ถึงอย่างนั้นทฤษฎีอะตอมก็ยังไม่สมบูรณ์ดีในปี 1913 ลูกศิษย์ของทอมสันอีกคนที่ชื่อนิลส์โบได้ทำการปรับปรุงแบบจำลองนิวเคลียร์ของรัตเทอร์ฟอร์ดโดยการอิงจากผลงานก่อนหน้าของมาร์คส์พลังก์และอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขากำหนดเงื่อนไขไว้ว่าอิเล็กตรอนนั้นจะโคจรรอบนิวเคลียสในพลังงานและระยะทางที่เฉพาะและสามารถกระโดดจากชั้นหนึ่งไปยังอีกชั้นหนึ่งได้แต่ไม่สามารถอยู่ในพื้นที่ระหว่างชั้นได้แบบจำลองอะตอมแบบวงแหวนของโบก็ได้กลายเป็นที่นิยมแต่ต่อมาไม่นานมันก็ได้พบกับปัญหาบางอย่างการทดลองได้แสดงให้เห็นว่าอิเล็กตรอนเหล่านี้มันไม่ได้เป็นเพียงแค่อนุภาคที่อยู่แยกจากกันแต่มันยังมีลักษณะการเคลื่อนไหวที่คล้ายกับคลื่นที่ไม่ได้ถูกจำกัดไว้ให้อยู่เพียงแค่จุดใดจุดหนึ่งเท่านั้นในการอธิบายหลักความไม่แน่นอนที่เป็นที่รู้จักกันดีในตอนนี้แวนเนอร์ ไฮเซนเบิร์กได้แสดงให้เห็นว่าเราไม่สามารถรู้ตำแหน่งและความเร็วที่แน่นอนของอิเล็กตรอนได้เลยเพราะมันเคลื่อนที่อยู่รอบอะตอมแนวคิดที่ว่าเราไม่สามารถระบุตำแหน่งที่แน่ชัดของอิเล็กตรอนได้แต่เรารู้ว่าอิเล็กตรอนมันจะอยู่ในระยะของตำแหน่งที่มันจะสามารถอยู่ได้ทำให้เกิดเป็นแบบจำลองควอนตัมของอะตอมในปัจจุบันซึ่งถือเป็นทฤษฎีที่น่ามหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนที่ยังไม่เป็นที่เข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงแม้ว่าความเข้าใจในเรื่องอะตอมจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดแต่ข้อเท็จจริงพื้นฐานของอะตอมก็ยังคงอยู่เพราะอย่างนั้นเรามาจุดพลุฉลองชัยชนะของทฤษฎีอะตอมกันดีกว่าเมื่ออิเล็กตรอนที่กำลังโคจรรอบอะตอมเปลี่ยนชั้นพลังงานมันก็จะดูดซับหรือปล่อยพลังงานในรูปแบบแสงที่มีความยาวคลื่นที่เฉพาะทำให้เกิดเป็นสีสันอันสวยงามทั้งหมดที่เราเห็นและตอนนี้เดโมคริตุสก็น่าจะกำลังมองดูเราอย่างมีความสุขอยู่สักที่เพราะตลอด 2,000 กว่าปีที่ผ่านมาเขาพูดถูกมาโดยตลอด
พร้อมที่จะเรียนรู้ต่อกันหรือยังดูวิดีโอเหล่านี้เพื่อท้าทายสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้หรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่รู้สมัครสมาชิกและใฝ่รู้อยู่เสมอ